วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับ Case Study เทรดทองของสัปดาห์ที่ผ่านมารอบนี้ผมเก็บวินไปได้2จังหวะแล้วก็มีหลุดลอต1จังหวะแต่ทุกออเดอร์มีเหตุผลชัดเจนผมยังใช้เทคนิคเทรดสั้นแบบเดิมที่เคยแชร์ไปก่อนหน้านี้แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากที่หลายคนยังสับสนอยู่เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาทำความเข้าใจให้อีกรอบตั้งแต่ต้นจนจบพร้อมออเดอร์จริงในการเทรดนะครับโดยก่อนจะเข้าเนื้อหาเราต้องมีบัญชีเทรดกันก่อนโดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะใช้บล็อก XM ที่เปิดมานานกว่า15ปีกราฟเสถียรมีโบนัสเงินให้เหมาะสำหรับคนเริ่มต้นโดยการลงทะเบียนง่ายๆสามารถทำตามได้เลยหลังจากคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เข้ามาหน้าระบบ XM ติ๊ก3ขีดขวาบนกดเริ่มต้นเลยก็ให้เลือกประเทศไทยกรอกอีเมลของเราและตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยส่วนรหัสพันธมิตรจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ส่วนตัวผมแนะนำให้ใส่นะเวลามีโบนัสเงินคืนหรือว่าสิทธิพิเศษต่างๆก็จะได้รับด้วยนั่นเองซึ่งในคลิปนี้นะก็จะมีรหัสพันธมิตรนะก็จะแนะนำให้กรอกเป็น MTT 123หลังจากนั้นกดติ๊กถูกลงทะเบียนกันได้เลยทีนี้หลังล็อกอินมาแล้วเราก็จะมาเปิดบัญชีจริงในการเทรดกันให้กดตรงบัญชีเลือกบวกกดบัญชีจริงเลือกเป็น MT Fight ประเภทบัญชีเริ่มต้นแนะนำเป็น Standard ส่วน Leverage 1 ต่อ 1,000 สกุลเงิน USD และที่สำคัญรหัสพันธมิตรอย่าลืมกรอก MTT 123เพื่อให้ได้โบนัสสิทธิพิเศษแล้วติ๊กถูกดำเนินการต่อแล้วตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยหลังจากเปิดพอร์ตแล้วเราก็สามารถเติมเงินฝากเงินผ่านช่องทางเหล่านี้ได้เลยที่ง่ายที่สุดในตอนนี้ผมก็จะแนะนำเป็น Mobile Banking เลือกธนาคารจำนวนเงินที่ฝากแล้วติ๊กถูกสแกน QR Code ให้เรียบร้อยแค่นี้ก็เป็นการเติมเงินเข้าพอร์ตได้แล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะมาหน้าจัดการเลือกข้อมูลบัญชีหน้านี้ก็จะแสดงข้อมูลเซิร์ฟเวอร์หมายเลขเทรดที่เราจะนำไปล็อกอินบนแอป MT Fight นั่นเองก็สามารถโหลดผ่าน App Store Play Store หลังจากนั้นเลือกเซิร์ฟเวอร์เชื่อมกับ XM แล้วกรอกลงชื่อเข้าใช้หมายเลข ID เทรดแล้วรหัสผ่านที่ตั้งมาแค่นี้ก็เป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อยสามารถเริ่มต้นเทรดได้แล้วนั่นเองสำหรับแนวทางเทคนิคที่ผมใช้จะเป็นการเทรดตามเทรนระยะสั้นๆโดยการตั้งค่ากราฟเข้ามาเลือกซิกแซกแล้วเซตค่าตามนี้เลย5 5 3แล้วรูปแบบสีเลือกตามสีที่ชอบได้เลยหลังจากนั้นกดบันทึกขวาบนแค่นี้ก็เป็นการเซตอินดิเคเตอร์ที่จะใช้เทรดในคลิปนี้แล้วนั่นเองเรามาดูออเดอร์จริงในการเทรดกันนะครับก็ออเดอร์นี้นับตรงกับวันอังคารที่18นะฮะซึ่งอย่างแรกเลยนะเมื่อผมเปิดกราฟมานะครับก็ดูไทม์เฟรม5นาทีก่อนนะครับตอนนี้เหมือนกับว่ากราฟนะมีการเกิดรูปแบบการช็อคลงมานะหรือว่าเสียโครงสร้างนั่นเองผมก็ตีแนวเอาไว้ก่อนเลยนะครับแล้วให้เพื่อนๆสังเกตแท่งเทียนแท่งนี้นะเป็นแท่งเทียนสีแดงนะมีการกระชากลงมาเป็นรูปแบบ Strong Bearish Candle หรือว่าปิดชนะไส้ในส่วนของสวิงซิกแซกก่อนหน้านี้ให้สังเกตในส่วนของเนื้อเทียนนะครับผมก็จะใช้แท่งนี้เป็นแท่งคอนเฟิร์มนั่นเองนะครับก็แปลว่าอาจจะมีแนวโน้มที่แรงขายเยอะกว่าแรงซื้อในช่วงนี้นะฮะหลังจากนั้นผมก็ย่อมาดูที่ M1 นะเพื่อหาจุดโซน Key Level โดยผมจะใช้ Fibo Retracement เข้ามาช่วยถ้าเป็นรูปแบบขาลงก็จะตีจากจุดไฮลงมาหาจุดโลด้านล่างของสวิงซิกแซกแบบนี้ก็จะได้โซนรอคอย Key Level แล้วนะฮะถ้าใครมองหา Fibo Retracement แล้วก็ตั้งค่าไม่เป็นให้ดูตามรูปได้เลยนะครับทีนี้ผมก็มีการตั้งในส่วนของเซลล์ลิมิตเอาไว้ก่อนเลยนะครับไว้ตรงโซน 38.2 นะแล้วก็ลาก SL นะไว้ด้านบนสวิงไฮนะครับแล้วก็ TP นะครับวางตรงเลเวล 11.8 แล้วก็เพิ่มหลอด 0.2 ไว้ตรงเลเวล 50 นะครับ SL เหมือนเดิมแล้วก็ TP ไว้ตรง 11.8 ด้านล่างนะครับตรงที่เดียวกันเลยนะฮะแล้วก็เลเวลสุดท้าย 61.8 นะครับวาง 0.3 แล้วก็ตั้ง SL ไว้ด้านบนTP ไว้ด้านล่าง 11.8 เหมือนกันเลยนะฮะก็จะได้รูปแบบการเทรดเซลล์ลิมิตที่ตรงตามเงื่อนไขเทคนิคของเราแล้วนั่นเองนะครับ A few minutes later โอเคทีนี้เปิดมาอีกทีนะครับกราฟสามารถขึ้นไปรับออเดอร์ทั้ง3ของเราได้เรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยผมก็เปิดมาพอดีกราฟลงมาใกล้ถึง TP พอดีนะฮะตอนนี้ก็บวกมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับก็อีกนิดเดียวจริงๆถึง TP เรียบร้อยทั้ง3ออเดอร์เลยนะฮะซึ่งสำหรับในจังหวะนี้นะครับก็สามารถบวกมาได้300กว่าเหรียญนะครับตรงตามเงื่อนไขการเทรดแล้วก็สามารถถึง TP ได้อย่างงดงามเลย
สำหรับออเดอร์นี้นะครับก็เป็นวันที่ 20 นะตอนนี้นะครับในกลุ่มนะก็ส่งสัญญาณนะครับเกิดการช็อคใน M5 สินทรัพย์ก็เป็นทองคำผมก็เปิดมาดูนะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างใหม่จริงๆนะครับกราฟสามารถชนะสวิงซิกแซกก่อนหน้าขึ้นไปได้ผมจึงทำการตีแนวเอาไว้ก่อนเลยแล้วก็ย่อมาดูที่ M1 เพื่อหาจุดโซน Key Level โดยผมก็จะใช้ฟิโบเข้ามาช่วยเหมือนเดิมถ้าเป็นรูปแบบขาขึ้นก็จะตีจากจุดโลไปหาจุดไฮของสวิงซิกแซกแบบนี้ก็จะได้โซนรอคอย Key Level แล้วนะฮะหลังจากนั้นผมก็ทำการวางในส่วนของลิมิตเอาไว้นะครับตรง 38.2 นะฮะแล้วก็ 50 นะครับแล้วก็โซนสุดท้าย 61.8 นะครับแล้วก็ผมตั้ง SL ในส่วนของโซนสุดท้ายนะลงมา 400 จุดนะครับก็ทีนี้ในส่วนของ 38.2 แล้วก็ 50 นะครับผมก็ตั้งเผื่อไว้ด้านล่างของ 61.8 นะครับทั้ง2ออเดอร์เลยนะเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จำกัดในส่วนของการลอสนะครับหรือว่าการแพ้ของวันนี้นะจะติดลบไม่เกิน300เหรียญนั่นเองนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ทำกำไรมาได้300เหรียญนะผมก็ยอมที่300เหรียญเช่นกันนะครับสำหรับในวันนี้ก็คล้ายๆกับการฟิกพอยต์นะจะกำหนดในส่วนของการขาดทุนไว้ชัดเจนนะครับถ้าเกิดไม่เป็นไปตามแผนสุดท้ายเราก็จะเสียตามที่เรากำหนดไว้แล้วก็ในส่วนของ TP นะครับไว้ตรงเลเวล 11.8 เหมือนเดิมเลยนะครับก่อนจะถึงสวิงไฮด้านบนซึ่งตอนนี้นะครับกราฟก็สามารถลงมารับได้เลเวลแรกนะ 38.2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องรอดูว่ากราฟสามารถลงมารับได้อีก2ออเดอร์ที่เหลือหรือไม่นะฮะตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากรออย่างเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ A few minutes later. โอ้โหจังหวะนี้เปิดกราฟให้อีกทีกราฟลงมาแต่ในส่วนของ SL ไปแล้ว2ออเดอร์ด้านบนนะครับตอนนี้ก็เหมือนว่ามีแรงลงมาเรื่อยๆเลยนะครับน่าจะโดน SL ที่3นะฮะเรียบร้อยนะครับโดน SL ทั้งหมดเลยนะสำหรับในส่วนของจังหวะนี้นะฮะก็วันนี้ติดลบมา283เหรียญนะฮะซึ่งอย่างที่บอกนะครับไม่มีเทคนิคไหนที่จะ 100% นะดังนั้นสิ่งที่เราควบคุมได้อย่างเดียวเลยก็คือเงินทุนของเราแล้วก็การจัดการความเสี่ยงไว้ล่วงหน้านะครับเหมือนกับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมปล่อยลากไปเลยเนี่ยอาจจะเสียเยอะกว่า200กว่าเหรียญนี้ก็ได้นะเราไม่รู้ว่ากราฟล่วงหน้าจะวิ่งยังไงนะครับเพียงแค่เราคาดการณ์เท่านั้นเองถ้าเกิดไม่เป็นไปตามแผนเราก็แค่ต้องยอมแพ้นะฮะแล้วก็ไปโฟกัสในส่วนของจังหวะใหม่หรือว่าวันพรุ่งนี้แทนนั่นเองนะครับโอเคออเดอร์นี้นะก็เป็นของวันศุกร์ที่ 21 นะครับซึ่งตอนนี้ในกลุ่ม Telegram นะครับก็มีการแจ้งเตือน alert ขึ้นมานะฮะว่ามีการเกิด Change of Character หรือว่าช็อคในสินทรัพย์ทองคำในกรอบเวลา5นาทีนั่นเองผมก็เปิดกราฟขึ้นมาแล้วทำการตีในส่วนของเส้นแนวนอนเอาไว้ก่อนเลยโดยจังหวะนี้มีจุดที่น่าสนใจนะครับที่เพื่อนๆหลายคนสับสนอยู่นะครับก็คือในส่วนของยอดสวิงก่อนหน้านี้นะฮะถ้าเกิดรูปแบบในส่วนของสวิงไฮติดกันแบบนี้ให้เพื่อนๆสังเกตในส่วนของจุดแหลมสูงสุดว่าสวิงไหนที่สูงกว่ากันนะฮะอย่างตอนนี้ก็สวิงแรกสุดเลยก็เป็นจุดสูงสุดพอดีนะครับผมก็จะอ้างอิงในส่วนของจุดนี้เป็นจุดช็อคนั่นเองโดยที่ต้องมองกลับมาที่กราฟปัจจุบันของเรานะครับว่าในส่วนของเนื้อเทียนสามารถชนะในส่วนของสวิงก่อนหน้านั้นได้จริงๆไหมต้องชนะปลายไส้ขึ้นไปนะในส่วนของเนื้อเทียนนะครับอย่างตอนนี้ก็สามารถปิดชนะในส่วนของสวิงสูงสุดก่อนหน้าได้จริงๆนะครับเป็นแท่งบูลลิตแคนเดิลแท่งเขียวแบบนี้เลยผมก็จะโฟกัสในส่วนของการเทรดขาขึ้นตามเทรนนั่นเองซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจคำว่าบอสหรือว่าช็อคเนี่ยเอาง่ายๆที่สุดนะครับเป็นคำเรียกของทฤษฎีแนวคิด Smart Money Concept SMC เป็นการบ่งบอกราคาว่ามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหรือว่ามีการเกิดแนวโน้มใหม่นั่นเองนะครับทีนี้ผมก็ย่อมาดูที่ M1 นะเพื่อหาจุดโซน Key Level โดยในส่วนของโครงสร้าง M1 นี้ก็มีความน่าสนใจเหมือนกันนะครับโดยผมก็จะตีฟิโบเอาไว้ก่อนเลยนะก็จะตีจากจุดโลก่อนหน้าขึ้นไปหาจุดไฮล่าสุดนะครับซึ่งเหตุผลที่ตีลักษณะนี้เพราะว่าเพื่อนๆสังเกตดูปกติผมก็จะตีในส่วนของสวิงล่าสุดก็คือตรงนี้ถูกไหมครับซึ่งสวิงนี้เนี่ยผมลองดูด้วยตาเปล่าแล้วมันใกล้เกินไปนะและอย่างกราฟตอนนี้นะครับก็ลงมาเกินครึ่งของสวิงชุดนี้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเรามาช้าไปนะผมจึงขยับมาใช้อีกสวิงหนึ่งนะครับก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้เลนส์ตรงนี้นะครับมันก็จะกว้างหน่อยนะแล้วก็มีระยะให้กราฟวิ่งนะครับถ้าเกิดว่าสวิงมันใกล้เกินไปนะไม่ถึง300จุดนะส่วนใหญ่นะผมจะใช้อีกสวิงหนึ่งนะเหมือนกับในตัวอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นเหมือนเดิมเลยนะผมก็จะตั้งในส่วนของ buy limit เอาไว้ตรงโซน 38.2 50 แล้วก็ 61.8 โดย SL ก็จะลากลงมาในส่วนของเลเวล
100ด้านล่างนะครับหรือว่าสวิงโลด้านล่างนะฮะส่วนที่พี่จังหวะนี้ผมก็จะยังไม่ตั้งนะฮะเดี๋ยวรอกราฟลงมารับออเดอร์ก่อนนะครับค่อยว่ากันอีกทีนึง 1 hour later. เอาละทีนี้เปิดกราฟมาอีกทีโอ้โหลงมารับออเดอร์วอแรกของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีการพุ่งขึ้นไปเลยแบบนี้ก็ถือว่าสวยงามนะฮะแต่เสียดายมารับแค่ออเดอร์เดียวนะไม่ถึงในส่วนของ50แล้วก็ 61.8 นะครับเกิดว่ากราฟขึ้นไปเหนือในส่วนของสวิงไฮลักษณะนี้ผมก็จะลากในส่วนของ SL มาไว้ตรงสวิงไฮตรงนี้เลยนะหรือว่าเลื่อน SL ขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โหตรงนี้เป็นพันจุดเลยนะครับผมก็พอใจแล้วนะสำหรับในส่วนของพันจุดนี้ผมคิดว่ากราฟน่าจะมีโอกาสไปต่อได้ยาวๆพอสมควรนะครับดังนั้นผมจะลองรันเทรนดูนะฮะถ้าเกิดว่ากราฟลงมาโดน SL ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรถือว่ายังได้กำไรอย่างน้อยก็50กว่าเหรียญนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง A few minutes later. โอเคหลังจากที่ปล่อยกราฟวิ่งไปสักพักหนึ่งนะฮะเปิดกราฟมาดูอีกทีหนึ่งก็ลงมาดูในส่วนของ SL เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะไม่ถึงฝั่งฝันที่จะรันเทรนนะแต่อย่างน้อยๆจังหวะนี้ก็บวกมาประมาณ1,000 กว่าจุดนะครับสามารถบวกกำไรมา52เหรียญนะฮะซึ่งถ้าเพื่อนๆคนใหม่ที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วชอบวิธีการแล้วก็อยากศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคนิคนะผมก็ได้ทำในส่วนของ playlist วิดีโอแบบ step by step เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็อยากให้เพื่อนๆไปทำความเข้าใจในส่วนของตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มเทรดนะฮะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับแนวทางเทคนิคในวิดีโอนี้นะฮะส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้เทรดทุกวันเทรดเฉพาะช่วงเวลาที่ว่างแล้วก็ช่วงกราฟที่มีวอลลุ่มโดยถ้าสังเกตนะแต่ละวันของผมเนี่ยก็จะกำหนดผลแพ้ไว้ก่อนเลยโดยวิธีที่ง่ายที่สุดที่ผมใช้ก็คืออย่าเอาเงินทั้งหมดไว้ในพอร์ตเดียวเช่นกำหนดสัปดาห์นี้มีทุน 1,000 เหรียญตลาดเปิด5วันเราก็เติมพอร์ตวันละ200เหรียญหรือเปิดหลายพอร์ตเลยนะพอร์ตละ200เหรียญนะครับซึ่งเป็นการจัดการความเสี่ยงและจำกัดการขาดทุนต่อวันได้จริงๆถ้าสมมติพอร์ต1ล้านเราเสียแค่พอร์ตนั้นไม่ใช่ทุนทั้งหมดทำให้สภาพจิตใจยังอยู่ต่อเราต้องมองการเทรดเป็นวันต่อวันนะครับอีกอย่างที่สำคัญมากๆตลาดแห่งนี้ไม่ได้วัดว่าเราแม่นแค่ไหนแต่วัดที่ผลลัพธ์สุดท้ายว่าเราสามารถทำเงินถอนเงินออกมาเลี้ยงชีพได้จริงๆไหมต่างหากแต่ละเพื่อนๆมือใหม่นะผมก็แนะนำให้แบ็กเทสเยอะๆจดบันทึกทุกจังหวะทุกออเดอร์แล้วก็นำมาวิเคราะห์ย้อนหลังดูว่ามันเป็นยังไงทำไมถึงกล้าเข้าออเดอร์อารมณ์ช่วงนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเราก็จะได้เรียนรู้แล้วก็นำมาปรับปรุงให้ได้เร็วที่สุดเพื่อให้ผลลัพธ์การเทรดในอนาคตของเราดีขึ้นนั่นเองนะครับและถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลาอยู่หน้าจอแต่อยากเทรดแนวทางในคลิปนี้จริงๆผมก็มีในส่วนของกลุ่ม Signal Alert แจ้งเตือนในการหาจุดบอสแล้วก็ช็อคตอนที่กราฟสามารถชนะสวิงก่อนหน้าได้โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องเฝ้าจอรอเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถสแกน QR Code ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยสุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมก็ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะฮะและที่สำคัญเลยถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีใหม่อย่าลืมนะใส่รหัสพาร์ทเนอร์ MTT 123ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะก็สามารถพิมพ์สอบถามเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมก็จะอ่านแล้วก็จะตอบกลับทุกคอมเมนต์เลย